ปีนี้เป็นปีทองของซ่งเวยหลงอีกแล้วล่ะค่ะทุกคน นอกจากงานแบรนด์แอมบาสเดอร์สินค้าต่างๆวิ่งเข้าหาแบบรัวๆแล้ว ปีนี้เขายังมีซีรีส์ออนแอร์ติดกันตั้ง2 เรื่องเลยล่ะค่ะ แล้ว2 เรื่องก็เป็นคนละแนวอีกต่างหาก แถมยังเรตติ้งดีทั้งคู่อีกด้วย เรื่องแรกก็คือหอมกลิ่นพันลี้เรื่องนี้เป็นซีรีส์จีนแนวย้อนยุคเทพเซียนแฟนตาซีและโรแมนติก ความยาว 33 ตอน เรื่องนี้ซ่งเวยหลงประกบคู่กับจุยจิ้งอีออนแอร์ทางยูคู่มีทั้งซับไทยและภาคไทย เริ่มออนแอร์ตอนแรกเมื่อวันที่ 27 มิถุนายน 2026 ที่ผ่านมา เรื่องราวเริ่มจากสงครามแย่งชิงผลไม้ศักดิ์สิทธิ์ของต้นเจียนโม่ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นและการแย่งชิงใน3 ภพ อุกกาบาตสวรรค์ร่วงหล่นลงมาทำให้ต้นเจียนโม่ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ปรากฏขึ้น ผลแห่งเจียนโม่มีพลังควบคุมสรรพสิ่งทำให้เผ่าเซียนเผ่าปีศาจและเผ่ามารเปิดศึกแย่งชิงกัน โลกจมอยู่ในสงครามและความขัดแย้งข้ามเผ่าพันธุ์ซ่งเวยหลงรับบทเหลยซิวหยวนชายหนุ่มลึกลับวรยุทธ์สูงวางแผนเข้าหาเซียวปังฉุยหรือเจียงหลี่เฟยเด็กสาวกำพร้าจากชิงชิวเพื่อหาทางช่วยชีวิตพี่ชายส่วนจีจิ้งอีรับบทเซียวปังชุยหรือเจียงหลี่เฟยเด็กสาวกำพร้าจากชิงชิวที่มีร่างกายพิเศษกว่าคนทั่วไปและกำลังเดินทางตามหาศิษย์พี่และอาจารย์ทั้งคู่ได้เดินทางเข้าสู่สำนักฉู่เฟิงเพื่อฝึกวิชาและใช้ชีวิตร่วมกันจากความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นจากผลประโยชน์และค่อยๆพัฒนาเป็นความผูกพันและมิตรภาพอันแน่นแฟ้นความลับเรื่องชาติกำเนิดและปมในอดีตของทั้งคู่เริ่มเปิดเผยเมื่อทั้งสองสนิทกันมากขึ้นทั้งคู่ต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคและการตัดสินใจครั้งใหญ่ระหว่างหน้าที่เผ่าพันธุ์กับความรักที่แท้จริงซึ่งเรื่องนี้พอออนแอร์ได้ไม่กี่ตอนก็ขึ้นอันดับ1ซีรีส์ยอดนิยมบนแอปยูคู่เลยล่ะค่ะทุกคนเคมีของพระนางก็ไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวแล้วเรื่องนี้ก็เป็นแนวเทพเซียนเรื่องแรกของซ่งเวยหลงอีกด้วยที่ผ่านมาเราจะได้เห็นเขาเล่นแนวย้อนยุคกำลังภายในกับแนววัยรุ่นปัจจุบันซะมากกว่าคราวนี้เรามาลองดูการแสดงของเขาในแนวเทพเซียนกันบ้างเพราะแนวนี้จะใช้จินตนาการในการแสดงค่อนข้างสูงแต่ฝีมือการแสดงระดับซ่งเวยหลงแล้วรับรองว่าแนวไหนก็เอาอยู่ว่าไหมคะทุกคนค่ะและซีรีส์อีกเรื่องเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพี่ชายและน้องสาวต่างสายเลือดต้องพลัดพรากจากกันด้วยเหตุการณ์สะเทือนใจก่อนจะกลับมาพบกันเพื่อเยียวยาแผลใจและเติบโตไปด้วยกันนั่นก็คือเรื่อง Love for You หรือมีชื่อไทยว่ารักสำหรับคุณนั่นเองค่ะซ่งเวยหลงประกบคู่กับจางจิ้งอีเรื่องนี้เป็นซีรีส์จีนยุคปัจจุบันแนวโรแมนติกดราม่าจำนวน32 ตอนออนแอร์ทางหูหนานทีวีและแมงโก้ทีวีซับไทยดูได้ทางวิกิเริ่มออนแอร์ตอนแรกในวันที่5 กรกฎาคม 2026 ที่ผ่านมาซ่งเวยหลงรับบทเฉินอี้เด็กหนุ่มเกเรแต่มีใจคุณธรรมที่เติบโตมาด้วยการถูกทารุณจากพ่อหลังแม่ทิ้งไปตั้งแต่เด็กกระทั่งแม่ใหม่ได้ย้ายมาอยู่ร่วมบ้านพร้อมกับน้องสาวแปลกหน้าชีวิตของเขาก็เปลี่ยนไปจากความโดดเดี่ยวเริ่มถูกแทนที่ด้วยความเอาใจใส่จากน้องสาวคนใหม่กระทั่งเกิดเรื่องบางอย่างขึ้นทำให้เขาต้องออกมาใช้ชีวิตด้วยความทรหดหาเงินเลี้ยงดูตัวเองอย่างอดทนและเข้าไปพัวพันกับคดีอาชญากรรมบางอย่างจางจิ้งอีรับบทเหมียวจิ้งเด็กกำพร้าที่มีความฝันเดียวคืออยากมีบ้านให้ได้พักพิงเธอกับแม่ย้ายเข้ามาอาศัยอยู่ที่บ้านของเฉินอี้กับพ่อด้วยความยากลำบากแม้จะถูกกลั่นแกล้งแต่ก็ไม่เคยปริปากและเอาชนะใจเขาด้วยความอดทนและมีน้ำใจเพียงเพราะเธอต้องการบ้านที่แท้จริงกระทั่งเกิดเหตุไม่คาดคิดทำให้ทั้งสองต้องช่วยเหลือและดูแลกันก้าวผ่านอุปสรรคจนเติบโตเป็นวัยรุ่นแต่แล้วพวกเขากลับต้องพลัดพรากเพราะโศกนาฏกรรมและคดีอาชญากรรมจนหลายปีต่อมาทั้งคู่ก็ได้กลับมาพบกันอีกครั้งเพื่อร่วมกันทลายเครือข่ายอาชญากรและเติมเต็มความอบอุ่นให้กันและกันในวันที่หนาวเหน็บจุดเด่นของซีรีส์เรื่องนี้จะเน้นดราม่าชีวิตและการเติบโตของตัวละครไม่ได้มีแค่ความหวานแต่เน้นการเยียวยาจิตใจบรรยากาศและแฟชั่นสะท้อนกลิ่นอายยุค 90 อย่างสมจริงมากจนทำให้เรารู้สึกอินไปกับทุกความรู้สึกของตัวละครเลยล่ะค่ะทุกคนแล้วเรื่องนี้เราจะได้เห็นซ่งเวยหลงในลุคที่ดิบแบดลุคเด็กหนุ่มข้างบ้านที่พบเจอได้ทั่วไปแต่โคตรจะมีหัวใจที่อบอุ่นและรักมั่นคงยอมอดทนทำทุกอย่างได้เพื่อผู้หญิงที่ตัวเองรักเพียงคนเดียวตัวเองลำบากไม่เป็นไรขอแค่เธอมีชีวิตที่ดีมีอนาคตที่สดใสก็เพียงพอแล้วคือรับรองถ้าได้ดูเรื่องนี้ทุกคนจะต้องหลงรักตัวละครเฉินอี้อย่างแน่นอนแล้วที่พิเศษคือซ่งเวยหลงกับจางจิ้งอีได้ร้องเพลงประกอบซีรีส์ของพวกเขาเองด้วยแล้วร้องได้เพราะมากๆอีกด้วยจ้าค่ะในเรื่องซ่งเวยหลงกับจางจิ้งอีคือถ่ายทอดตัวละครออกมาได้ดีสุดๆทุกอารมณ์ความรู้สึกมันทำให้คนดูเหมือนได้ย้อนกลับไปยุคนั้นจริงๆและเคมีของคู่นี้คือเคมีธรรมชาติสุดๆเคมีดีงามมากไม่ว่าจะในจอหรือนอกจอในจอคือเป็นเฉินอี้กับเหมียวจิ้งที่สามารถเติมเต็มส่วนที่ขาดให้กันและกันและเติมความอบอุ่นให้กับหัวใจของคนดูได้อีกด้วยนอกจอทั้งคู่ก็คือเพื่อนซีที่เป็นเซฟโซนและเป็นความสบายใจของกันและกันคือคู่นี้เป็นคู่เพื่อนที่เวลาเขามองกันทีไรมันจะมีมวลบางอย่างทำให้เรา
รู้สึกฟินรู้สึกเขินแบบไม่รู้ตัวค่ะทุกคนโดยส่วนตัวพี่ชมขอนิยามคู่นี้ว่าเป็นเพื่อนซีที่เคมีฟิลแฟนแล้วกันค่ะคุณขาไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะคะแต่สำหรับพี่ชมจะเขินทุกครั้งที่สองคนนี้เขามองกันแล้วคู่นี้เขาใส่ใจกันสุดๆในซีรีส์เฉินอี้จะแขวนยันคุ้มภัยที่เหมียวจิ้งมอบให้ไว้ที่รถตลอดส่วนชีวิตจริงจางจิ้งอีก็มอบยันคุ้มภัยให้ซ่งเวยหลงเหมือนกันค่ะทุกคนแล้วได้ข่าวมาว่ายันนี้จางจิ้งอีไปขอมาจากวัดที่ปักกิ่งด้วยตัวเองเลยนะคะคือวัดนี้คิวยาวมากๆซึ่งเครื่องรางที่เป็นสิริมงคลแบบนี้เขามักจะมอบให้กับคนสำคัญในครอบครัวหรือเพื่อนที่สนิทมากๆเท่านั้นเพราะคนที่ไปขอมาจะต้องไหว้ขอพรและอธิษฐานแทนคนที่เราจะให้เขาด้วยต้องให้ข้อมูลวันเดือนปีเกิดพร้อมที่อยู่แล้ว1 ปีให้หลังจะต้องกลับไปแก้บนอีกครั้งด้วยเนี่ยลองคิดดูนะคะว่าจางจิ้งอีจะต้องสนิทกับหลงหลงขนาดไหนคะทุกคนน้องถึงได้ไปขอเครื่องรางที่สำคัญขนาดนี้มาให้โอ้ยมิตรภาพของคู่นี้เป็นอะไรที่สนิทสนมและสวยงามมากจริงๆถึงจะเป็นมิตรภาพแบบเพื่อนก็เถอะแต่พอเห็นแบบนี้แล้วอีฉันก็อดที่จะจิ้นไม่ได้จริงๆจ้ะแม่ค่ะแล้วซีรีส์เรื่องนี้ทั้งสนุกทั้งอบอุ่นหัวใจอย่างบอกไม่ถูกนี่ขนาดยังไม่มีภาคไทยนะคะแต่เรตติ้งคือดีมากยอดวิวทะลุ1,200 ล้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะจ้าแล้วทางหูหนานทีวีก็ได้ออกมาอวยความสำเร็จของเรตติ้งและยอดผู้ใช้งานในแมงโก้ทีวีแถมสำนักงานวิทยุโทรทัศน์แห่งชาติจีนก็ออกมาเคลื่อนไหวถึงซีรีส์เรื่องนี้และประทับตาการันตีให้เป็นซีรีส์ยอดฮิตแห่งฤดูร้อนปีนี้ด้วยค่ะทุกคนถ้าใครยังไม่ได้ดูแนะนำให้ปักหมุดไว้เลยนะคะเพราะว่าเรื่องนี้ไม่ควรพลาดจริงๆค่ะถึงรักสำหรับคุณจะเป็นซีรีส์แนวรักโรแมนติกวัยรุ่นยุคปัจจุบันในสายตาคนทั่วไปแต่กลับได้รับการรับรองทั้งจากระดับชาติและสำนักวิทยุโทรทัศน์ระดับมณฑลซึ่งในปี 2026 นี้มีซีรีส์แนวความรักวัยรุ่นยุคปัจจุบันเพียงแค่2 เรื่องเท่านั้นที่ได้รับการยอมรับในเชิงบวกจาก NRTA และอีกเรื่องหนึ่งก็คือดั่งตะวันฉายฉานซึ่งทั้ง2 เรื่องนี้ก็นำแสดงโดยซ่งเวยหลงทั้งคู่เลยจ้าโอ้ยปังจริงอะไรจริงค่ะสำหรับพ่อหนุ่มลูกรักพระเจ้าคนนี้ตอนนี้มีข่าวแว่วๆว่าหลงหลงกำลังจะเข้ากองถ่ายซีรีส์เรื่องใหม่อีกแล้วค่ะทุกคนแบบนี้ปีหน้าเราคงจะได้ดูผลงานเรื่องต่อไปของพ่อพระเอกสุดหล่อคนนี้อีกแน่ๆเรามารอติดตามผลงานของซ่งเวยหลงไปด้วยกันนะคะ